สวัสดีครับพวกเรา Maker TS นะครับวันนี้จะมาโชว์ผลงานจากเครื่องพิมพ์ 3D นะครับผมตัวนี้ผมจะพิมพ์เป็นคีย์แคปของคีย์บอร์ดเมคานิกนะครับผมใช้พลาสติกเป็น PLA นะครับมาดูเทสการใช้งานนะครับซึ่งถือว่ามันสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการคีย์บอร์ดที่เป็นดีไซน์ของตัวเองหรือว่าปุ่มบางปุ่มหายก็สามารถสั่งเราได้นะครับผมโดยรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามได้ใน Facebook นะครับผมโดยโชว์ยาตามลิงก์ข้างล่างนะครับวันนี้พวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ